อยู่ไหนเนี่ยน้ำตกเหงาอันมีเลยอยู่ปะอีกกี่เมตรถึงกี่เมตรอะ500แล้วไปวะ500 เมตรเนอะเหรอนี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้คือตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาทัวร์น้ำตกเหงากันเราจะไปอีก500 เมตร500